ตังรวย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 ชิตังเมป้องรวยรวยชิตังเมป้องรวยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนนซ่าเกมเมอร์ชาแนลครับวันนี้อยู่กับใครครับบอลเกมเมอร์นะครับผมบอลเกมเมอร์นะครับเฮฟอันนี้อยู่กับช่องนนซ่าเกมซีเฮดนะครับเกมเมอร์หลังจากห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมเมื่อเช้าเห็น18 ชั่วโมงอยู่นี่เลยเรามาเล่นตัวอะไรวะตัวอะไรไม่รู้เห็นเขาเล่นน่าจะโหดเราเล่นน่าจะเหี้ยรอนะรอทำไมไวยังไม่ครบแล้วนี่รู้ทำอย่างไรรอได้เลยครับเกิดมาก็แหลกเอาอะไรก่อนเอาอยู่ตรงนี้วะเล่นยังไงวะตอนนี้เปิดเลยปิดไหมนี่โดนไปแล้วครับโดนแล้วครับโดนไปแล้วครับโดนไปแล้วครับโดนครับโอ้เก็บตาย300ตัวนี้น่าจะแรงนะครับมันช้าว่ะฟาร์มป่าดีกว่านะมานาเราจะหมดเสียงเพื่อนอาจจะไม่ได้ยินนะขอโทษด้วยผมจะเพิ่มเสียงในคลิปให้ใช่ครับได้ไปยิงมันเรียบร้อยเอ้าเราได้แล้วต้องมีคนเล่นคนเราโอ้ยช่วยยิ้มกันอุ้ยตายฮะตายอย่ามากพันด้าอดใจเป็นเพื่อนแบบนี้ก็ดีนะครับโอ้ยว่าแล้วตายแล้วโอ้ค้างโอ้กดทำไมตรงนี้วะอะไรวะเล่นจากไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นนะนี่แต่ที่แม่งหัวร้อนแล้วลบไปเลยตอนนี้กลับมาเล่นกันผมกดซับยูมอนเอาแล้วไงนี่ไงเสือแบบนี้ไงเอ้ากูได้อีกแล้วเหรอขอบ้างใครมีฮงกดให้หน่อยดิกูใช้ไปแล้วกูเปิดอันตีแล้วน่ะอันตีแล้วน่ะโอ้สัตว์กดอันตีมั่วขอไหนไปนะชนะไปเลยปะสกีไปเลยขอ
เขาก็เขาดูยังไม่ดูคนแล้วยังไม่แล้วครับวิ่งครับอ้าวนี่พร้อมกันเลย เนี่ยครับเขาเล่นกันเป็นทีม ต่อกันตาที่สอง ต่อกันตาที่สองได้ไม่รู้ว่าคนนั้นไม่ได้เป็นรองMVP ป่ะมึงค่าน้อยอยู่กูอีกเท่นักคนหนึ่งเลยกูแค่3อ่ะจริงป่ะ นอกหวัด กลัว Like a สัตว์ Hellcat. เรียมไม่ทันอาจจะลงไปข้างน้ำด้วยนะครับอาจจะเป็นรูปเขาไม่รู้เอามาใส่ไม่รู้อ้าวกูได้ตัวพิษว่ะ ได้อยู่ ไม่ถนัดว่ะ ไม่ถนัดใช่ ไม่เอาไม่เอาอู้ยโบอู้ช้างนาตัวนี้ก็ได้ตอนนี้ผมโหลดได้ 3,000 แล้วครับ ให้กันไปนานรอ Rolling like a Hellcat. ต่อไปครับผมรอเลยใช้มือโถ่โอ้ยร้อนกันหมดละ1เริ่มเกม Like a Hellcat. มันเป็นยังไงวะตัวนี้เดี๋ยวดึงไว้ผมสายแม่งครับดึงมาแล้วครับตัวหนึ่ง มึงก็โดนดึงครับนั่นไง เกินมามึงก็ตายเลยเหรออ้าวดูดมาได้ตัวหนึ่งครับดูดมาได้ตัวหนึ่งดูดมาได้ตัวหนึ่งครับดูดมาได้ตัวหนึ่ง บายเดซัน โอ้ยโดนอู้เต็มเลยสัตว์อาจไม่ตายก็เป็นไปไม่ได้นี่แข่งบัตเตอร์ไฟโอ้บัตเตอร์ไฟไวกว่าตอนนี้ไม่ใช่บัตเตอร์ไฟไม่ใช่แต่เสือกอูนอสเอ้ากูโดนดูดอีกแล้วเอ้า เถื่อนมาก มันไม่ช่วยกันวะดูมาแล้วก็ย้อนเงื่อมึงไงไปย้อนเนี่ยใครไม่ดูตัวดึงมั่วนี่ไงดึงมันมา
ไม่ได้อะบอลฆ่าศูนย์ไอสัตว์ตาย3เพื่อ10ไม่ชิบหายมันยังไม่ได้สักกระตัวเลยนะดึงมาครับกิลเดอร์เหรอกิลเดอร์โอ้อะไรนะเอาแล้วนะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับผมเป็นอะไรไม่รู้ครับไม่ได้โอ้ยช่วยกูสัตว์จะไม่ได้พูดเลยมากมายครับผมดึงก็ไม่โดนสัตว์โอ้ยปวดติดเลยเอากูฆ่าต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผมก็อะไรไม่รู้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำใหม่คลิปหน้านะครับเป็นกับเกมอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูทีหลังนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน